วัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะมาพบกันกับบรรยากาศนะคะเนาะยามเช้านะคะของการเลี้ยงแพะของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะเนาะตอนนี้เฮาอยู่ทั้งคอกนะคะเนาะตอนถามว่าจากมื้อนั้นถึงมื้อนี้ของการเฮ็ดคอกเป็นจังไดแน่นะคะเนาะส่งพามาเบิ่งของด้านบนนะคะเนาะมื้อนี้เฮาสิมาคุยกันเกี่ยวกับสุขาภิบาลนะคะของแพะนะคะน้องแชมอุ้มแพะอยู่สุขาภิบาลของแพะนะคะเนาะว่าเป็นอย่างเขาถึงต้องมีการบริหารจัดการต้องมีการรักษาความสะอาดของโรงเรือนนะคะเนาะทุกๆเช้านะคะเนาะหลายท่านถามว่าเป็นอย่างคอกแพะถึงต้องยกโรงเรือนสูงนะคะเนาะเป็นอย่างต้องยกโรงเรือนสูงนะคะเนาะเป็นอย่างถึงต้องมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับโรงเรือนนะคะเนาะเหตุผลที่ต้องมีการจัดการบริหารโรงเรือนนะคะเพื่อที่เฮาสิรักษาสุขภาพของแพะนะคะเนาะความสะอาดนะคะความสะอาดของโรงเรือนนะคะแล้วก็ความสะอาดของน้ำที่ให้แพะกินนะคะนี่เป็นส่วนสำคัญนะคะในการรักษาสุขภาพแพะนะคะให้มีความแข็งแรงนะคะเนาะมื้อนี้กะทุกเสาร์มานะคะก็คือหน้าที่รักนะคะของการเบิ่งแพะนะคะ1เบิ่งว่าแต่ละตัวมีการเจ็บป่วยบ่นะคะเนาะ2กวาดคอกแพะนะคะสำรวจแล้วเราว่าตัวใดเจ็บตัวเฮาก็เบิ่งก่อนตัวนี้อาจจะมีขี้ตาแน่นะคะตัวนี้ขาเจ็บหรือว่าอีหยังก็ว่ากันไปนะคะเนาะน้องแชมป์ไม่เอาลูกไม่ทำเด็กหน่อยคนนี้ก็มันเขียวแค่เหลือเกินนะคะเนาะเหตุผลที่เราต้องกวาดขี้แพะนะคะเนาะเพราะว่าต้องรักษาความสะอาดของโรงเรือนนะคะให้มีความสะอาดที่สุดนะคะเนาะสะอาดที่สุดแล้วก็ต้องพักคอกแพะนะคะพักคอกแพะหมายถึงหยังนะคะก็คือการปล่อยแพะนะคะลงไปด้านล่างนะคะเนาะแล้วก็เก็บกวาดโรงเรือนให้สะอาดนะคะนี่เป็นการพักคอกแพะนะคะแต่ละมือก็คือเราต้องปล่อยแพะนะคะเนาะการเลี้ยงแพะนี่เราต้องมีบริเวณให้เขายางนะคะเนาะครับน้องแชมป์มาแล้วกับใครเนี่ยแตงกวาเบิดมือนะคะน้องแชมป์นะคะนะร่างอาหารนะคะทำร่างอาหารกินล่ำเบิดก็ต้องเอาออกนะคะแชมเปี้ยนฟาร์มจะเอาพวกอาหารเสริมที่เขาเอาไว้ย่ำคืนนี่เขาเสียเอาออกนะคะท่านผู้ชมร่างอาหารนี่ก็คือการเอาออกนะคะร่างอาหารกับคือปล่อยน้องแชมป์ปล่อยน้องลูกน้ำนะคะแพะนะคะโดยรักนะคะเนาะแพะเนี่ยเขาสิกินบางตัวนี่ก็ขี่ใส่น้ำนะคะน้ำต้องเปลี่ยนทุกมือทุกเช้านะคะท่านผู้ชมน้ำต้องเปลี่ยนทุกมือทุกเช้านะคะเนาะขี่ใส่ต้องเอาออกนะคะเนาะนี่ก็เทออกทุกถังนะคะบางครั้งก็เริ่มเอาอันนี้มาใส่แล้วนะคะส่วนพวกนี้สิเป็นเกี่ยวกับเวลาสมสีให้พวกต้นกล้วยนะคะหั่นเป็นสิ่นกระเสียมาไว้มองนี่นะคะเนาะมองนี้แต่ก่อนเป็นร่างอาหารนะคะตอนนี้เป็นมองให้แพะกระโดดเล่นนะคะเห็นอันน้อยๆนี่เอาไว้ให้เด็กน้อยกระโดดเล่นทั้งนั้นละค่ะมองนี้นะคะเนาะต้องเก็บกวาดนะคะต้องกวาดน้ำหูนี่ที่จริงต้องเอาออกให้เบิดนะคะในหูนี่ต้องเอาออกให้เบิดนะคะเนาะแล้วก็ปล่อยนะคะก็คือเปิดโล่งให้ร่มโกรกนะคะเนาะให้อากาศถ่ายเทนะคะเนาะให้อากาศถ่ายเทให้สะดวกนะคะท่านผู้ชมนี่เบิดก็เริ่มมาแล้วเบิดก็น้องแชมป์นะเริ่มมาแล้วเบิดขึ้นมาทำไมต้องให้อากาศถ่ายเทให้สะดวกนะคะเนาะต้องพักคอกนะคะเนาะบ่ให้มันเป็นแรงสะสมเชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียนะคะที่เฮ็ดให้แพะที่เฮาเลี้ยงบ่สบายนะคะท่านผู้ชมเรื่องความสะอาดและก็อากาศบรรยากาศในโรงเรือนนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการเลี้ยงแพะนะคะเนาะต้องรักษาสุขภาพแพะนะคะเนาะเพราะแพะนี่เขาจะไวต่อโรคนะคะเนาะค่ะนี่ก็เป็นคลิปนึงนะคะสำหรับการจัดการนะคะระบบความสะอาดสุขภาพเกี่ยวกับโรงเรือนนะคะของการเลี้ยงแพะนะคะของคนเลี้ยงแพะเนาะก็ต้องเอาใจใส่นิดนึงนะคะเนาะสำหรับการเลี้ยงแพะนะคะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้เด้อนะคะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ